ช่วงนี้เกิดพายุฤดูร้อนบ่อยครั้งโดยที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า1,000 หลังประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนหลังจากพายุฤดูร้อนได้พัดผ่านเทศบาลตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบจำนวนมากทางเทศบาลตำบลท่าพระจึงเปิดศูนย์ดูแลผู้ประสบภัยและลงทะเบียนเพื่อรับความช่วยเหลือทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่นระบุพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนในอำเภอเมืองอำเภอเขาสวนกวางอำเภอหนองนาคำอำเภอภูเวียงและอำเภออุบลรัตน์ได้รับความเดือดร้อนกว่า 3,000 คนบ้านเรือนเสียหายกว่า1,000 หลังมูลค่าความเสียหายกว่า10 ล้านบาทขณะนี้หน่วยงานต่างๆเร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือประชาชนแล้ว